ที่บนอันนี้ว่าพี่น้องกับหมกนี่ใส่กรอกแซ่บๆไม่ได้อากาศดีฝนตกบ่ฮ้อนโคตรบ้านตัวละ100มันบางว่าเราจะไปซื้อโต๊ะมาครั้งก็ตำปลาแต่ว่าแบบตัวละ100บ่ดีดอกนุถ้าซื้อเอา100 กว่าบาทเด้อ199มันหนาหนากว่าอันนี้มันบางนางแป๊บเดียวพลาสติกมันก็สีดีแน่เอาเลย300นี่จะไปเบิ้งลูกตาเป็นไงมาเนาะเขาแบบมาขายข้างหน้าตลาดให้เขาจอดอยู่บ่มีตังค์เลย300ตัวนึงไปต่อเพิ่นเป็นไงเราขาย350คนไงจากคนเขาเปิดร้านขายแล้วเขาทำขายเลยแหละเราแบกมาขายเขาเปิดร้านเลยก็ต้องรู้จักเป็นรถเข็นเพิ่นมาตังจังหวัดแต่เขาย้ายไปอยู่บ้านโน้นสว่างแล้วตอนเนี้ยบ้านพม่าบ้านลุงฮะรีบขายนมฮะเพิ่นมาแต่เพิ่นมาเพิ่นใหญ่มาแต่อันอย่างอุดรด้วยหยังมาเป็นรถคันใหญ่แล้วก็อุบลมันสิมีรถเข็นเพิ่นก็เขาต้องเอาเส้นต้องคอยจะขอบเส้นเพิ่นใหญ่โต๊ะไอ้เก้าอี้จักบาท350ละหนูมีตังค์300ให้หนูได้บ่เพิ่นใหญ่ให้โต๊ะว่าซั่นฝนตกคนย่านฝนเป็นก็ระดับยันเสียงฟ้าเลยไม่ได้นี่เป็นโทรศัพท์ใช่พี่หญิงร้อนฝนเหรอฝนฟ้ามันร้องเด้แต่กลัวเสียงฝนแฮปปี้ฝนตกอากาศเดี๋ยวว่าเลยขนาดบ้านแม่ยังกลัวเลยแม่นี่ปิดโทรทัศน์ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเดี๋ยวตัวนี้ไม่ปิดไม่ต้องปิดหรอกผมพาลงมาก็พาไปต่อสูงจะมียังไงคนแก่คนละบ้านเราคิดยังไงก็คิดฝนตกเมื่อคืนพี่น้องเขาก็กลัวหมดเลยอากาศดีเคยเห็นฟ้าลงไงแล้วบ้านเล็กไม่มีเสาสูงไม่ได้ถามว่าเสาไฟฟ้าสูงไงอันนั้นมีอันเล็กมีทุกที่แหละเสาไฟฟ้าแรงสูงความว่าคนบ้านเราเขากลัวอยู่แล้วมันไม่สูงเหมือนเนี่ยเหมือนบ้านเราไม้หม้อแปลงใหญ่ทุกหมู่บ้านแต่มันจะโดนสายไฟก่อนเข้าใจแต่ก็มาพามาก็โดนสายไฟก่อนเข้าใจไหมแต่เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านโคเลยกลัวยัดไปตัวนั้นดิสวัสดีครับท่านพอดีมีเรื่องจะปรึกษาครับเขาผู้หญิงส่งมาแต่ย่ำไหนท่านเคยเปิดเบิ้งกับเพื่ออันใดจะโทรมาไม่เคยเบิ้งผู้หญิงส่งมาแต่กระโดดละต้องหายใจดุนละตอนนี้ก็เห็นด้วยนี่ว่าจะเปิดเบิ้งเลยเรียนธรรมะเลยเหรอครับแล้วถ้าอนาคตมันถึงสัก10 บาทพวกผมไม่ต้องคิดกันเลยเหรอครับ
ท่านรู้ไหมครับว่าสาเหตุแห่งทุกข์ของพวกผมคืออะไรท่านรู้ไหมครับว่าคนทางในการพ้นทุกข์ของผมคืออะไรคือท่านคนจากตำแหน่งนั่นแหละครับคนทุกข์เลยครับ ก็เกิดเปิดเห็นคนทรงมันจะโดดแล้วมันจะเปิดเห็นว่ะมันจะเปิดอ่านว่ะ คลิปตลกอ๋อมันจะมา24แต่ต้องเห็นก่อนก่อนสิลง24 เมษายนก็จะถึง2 แล้ว22 24อ๋อ เบิ่งข่าวอี ตรงนั้นยุ่ง อีแอม ฆาตกรต่อเนื่อง ใช่อีหยังก็ยายหยังก็ใช่ยายไหนบอก ไซยาไนด์ โจนหน้าตาเขียวซ้ำเบิดนอน อีดังก็ไปแตงโมอีกแล้วมันก็ว่าเป็นเวลาเสียเวลาเลือกตั้งอีกแต่เนี่ย จังไดขาคนคือผักคือป่า 20 กว่าแล้ว มือเดียว2 ศพกับนี่ มันได้ตังค์ มันฆ่ามาเป็นระยะบางคนโดนฆ่ามาตั้งแต่10 ปีก่อนแต่ว่าเฮ้ยก็สงสัย ผู้หญิงอีหยังเป็นตาย่านแท้ มันอับเลย ฮะ มันอับ นี่เอากินตัวนี้มีชื่อขายเค็มมาด้วยไม่พอ รู้สึกว่าอีพ่อเป็นเคยกลับหมูแล้วมันเป็นตะกอนมันจับบ่ผิดแล้ว ใคร อีพ่อ พวกฮู้คือกัน อีพ่อครับ พอไหน นี่แหละ ฮะ ก็เสียงนี่แหละคุณก็จะกลับหมูแล้วมันถึงนี่จะสมหมูอย่างเดียวบอก สมพี่เสียเป็นสม ก็จะกลับหมูไปไหนวะแต่ก็คือเราคงกลับหมูไปไหนวะ ขับมอไซค์มาขาย กลับหมูตลาดเศร้าเลยแต่เศร้าเลยที่เขาเฮ็ดไม่ไหม้มาส่งเขามาส่งพวงละ12 อัน100นะแซ่บมันนั่นซื้อไปตำส้มตำเด็กน้อยกินว่าตอนนี้กินจ้าคอ เด็กน้อยกินหมด เด็กน้อยลูกหลานกินหมดแซ่บหลาย กินเล่น กินส้มตำกินเล่นก็แก๊บมันไปนี่แหละแต่ว่าก็กินส้มตำวะมันกินกับตัวนึงกับหลายคนเนาะลูกหลานมันเนาะว่ามันมาเนาะคือยังไปไม่ได้กินกับตาค่อยนะแต่ลูกหลานกับพ่อแม่กินไปก่อนขึ้นก่อนแต่ว่าไปตลาดห้องถมซื้อปลาหมึกไข่ซื้ออีหยังไปลูกหลานพ่อแม่มากินเจ้าของก็ได้กินหรอกให้เขากินก่อน คงสม ไม่ได้กินยัง อาหารทะเลไม่ เพ สด ราะว่า นะ มันเป็นข้าวโพดกินสุกๆนะ เล็กอาหารทะเลไม่สดนะบอกเลยคือ เพ ของ ราะ ผม อันเขาย่างน่ะนะ อ๋อ ปลาหมึกไข่เป็นตัวแล้วเขาไม่มีไข่แล้วเนี่ย ก็ซื้อที่ยังไม่ทำมันไม่สด บอกกันปลาหมึกสดที่ก็ว่า วัน ขาย สองวันแล้วนะ ขายกิโลนั้นยังไม่รู้แต่ว่ารา มา คา แค่วันเดียวไม่ ราคาเหมือนกับพระเจ้าเลยราคาเหมือนกับนักเกลือเลย แต่ซื้ออยู่หอยลายซื้อชอบผัดหอยลายให้ลูกหลานแต่วันนั้นที่อัดมาจากพัทยาก็ยังไม่เคยซื้อพวกกุ้งพวกอะไรของทะเลนอกเหนือจากหอยลายไม่เคยซื้อที่นี่กินหอยลายซื้อครั้งละ3 โลครั้งละ4 โลครั้งละ ปลาหมกแซ่บจังมื้อนี้บ่เผ็ดเผ็ดพอดีบ่เผ็ดขึ้นมานั่นนะ เกิดเทศจังจีนนี่เป็นไหนคือเดียงคักเดียงแง่แต่ที่ใส่สีนี่ อาหารเด็กนะเพื่อนสั่งเลย เค็มของก็เค็มกินเนี่ยกินไม่ได้กิน นี่ก่อนมั้ง สำหรับคลิปนี้ซ้ำนี่สักวันเด้อพี่น้องอากาศดีมื้อนี้ฝนตก